วันขึ้นปีใหม่ของคนจีนค่ะปีใหม่ของจีนครับปีใหม่จีนวันรวมญาติค่ะปีใหม่ของคนจีนคือวันรวมญาติหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ของคนจีนรวมญาติพี่น้องไม่ไม่วันต้องบุญวันปีใหม่ของคนจีนมีแปะที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มาแบบเล่นน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับสีแดงแล้วก็เชิดสิงโตนึกถึงการรวมญาติเพื่อมาไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วการไหว้เจ้าแล้วก็อาบน้ำค่ะเชิดมังกรครับหรือไม่ก็เป็นหัวฮะแปะที่มาเต้นๆในวันตรุษจีนนะครับเรื่องกินเรื่องเดียวเท่านั้นมีญาติมาดมกันเยอะแล้วก็อั่นเปามังก